นะพักกินข้าวก่อนตอนนี้5:49 นาทีข้าวเย็นข้าวเที่ยงรวมกันกินก่อนพักนี่ไปเห็นหมูปิ้งไม้3 บาทมาตรงหน้าเทคโนตรงข้ามกับเทคโนก่อนถึงปั๊มปตทไม้3 บาท ไม้5 บาทก็พอดีคำแล้วนะเจอไม้3 บาทเข้าไปลองดูชิมก่อนข้าวเหนียวนุ่มมากลองดูอร่อยจริงฝนมาตกอยู่แป๊บนึงตกพอชื้นๆเนี่ยทำให้ตัวเปียกด้วยเลยอันนี้10 บาทนะไม่ใช่3 บาทปรับ10 บาทอร่อยหรือหิวไม่รู้กระปนกันไปข้าวเหนียว5 บาทได้เยอะมากเลยจากธุระเขาซ้อมดูอย่างติดคอรีบกินไปเลยจังหวะว่างต้องรีบกินงั้นเดี๋ยวมีผู้โดยสารมาเดี๋ยวไม่ได้กินอีกอย่าเร่งรีบ
ไปแล้วพอได้รองท้องไม่ได้มาลองหรอกอิ่ม ไปแล้วครับบ๊ายบายไปวิ่งรถต่อไม่ใช่หรอกเดี๋ยวนั่งรอก่อนเดี๋ยวมีรถผู้โดยสารดังโอเคบ๊ายบายครับผม